ขอเชิญทุกท่านกราบพระศิพระรัตนตรัยพร้อมกันนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิขอเชิญทุกท่านน้อมกราบพระอาจารย์มหาบุญเลิศชัยถาวรและพระอาจารย์สุชนนะคะกราบพุทโธเมนาโถกราบธัมโมเมนาโถกราบสังโฆเมนาโถนิมนต์พระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะนามัตโตรัตนัตยัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพนอบน้อมต่อพ่อแม่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีเมตตาการุณสอนสั่งตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ทุกรูปทุกท่านขอความสุขความสวัสดีความเจริญในพระสัทธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดมีแด่ญาติธรรมผู้สนใจใคร่ในพระสัทธรรมคำสอนทุกรูปทุกท่านขอให้ตั้งใจฟังวันนี้ก็จะดำเนินสืบต่อในส่วนของการมารู้แจ้งความจริงณปัจจุบันธรรมในโสรสะปัญหาพยากรณ์ซึ่งเป็น EP ที่12วันนี้ก็ใน EP ที่12ชื่อว่าภัตราวุฒมานวปัญหานิเทศซึ่งก็จะกล่าวถึงประวัติของท่านพระภัตรวุฒเถระชาติภูมิท่านเป็นบุตรของพราหมณ์ในนครสาวัตถีเมื่อเจริญวัยสมควรแล้วก็ได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์เล่าเรียนศิลปวิทยาในสำนักของพราหมณ์ภาวรีผู้เป็นปุโรหิตของพระเจ้าปัสเสนที่โกศลครั้นพราหมณ์ภาวรีมีความเบื่อหน่ายในฆราวาสวิสัยได้ทูลลาพระเจ้าปัสเสนที่โกศลออกจากหน้าที่ปุโรหิตครั้นเมื่อได้รับพระบรมราชานุญาตแล้วจึงออกบวชเป็นจดินประพฤติพรตตามลัทธิพราหมณ์ตั้งอาสมอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำโกตาวรีที่พรมแดนเมืองอัสสกะและเมืองอาลกะติดต่อกันภัตรวุฒมานพได้ติดตามออกบวชด้วยแล้วก็นับเข้าเป็นคนหนึ่งในจำนวนมานพทั้ง16คนที่พราหมณ์ภาวรีได้ผูกปัญหาให้ไปทูลถามพระบรมศาสดาที่ปราสาทเจดีย์แคว้นมคธซึ่งในส่วนของภัตรวุฒมานวปัญหานิเทศก็เป็นการอธิบายปัญหาของภัตรวุฒมานพผู้เข้าไปทูลถามพระผู้มีพระภาคเป็นคนที่12เกี่ยวกับการละตัณหากิเลสมีทั้งหมด4คาถาโดยภัตรวุฒมานพทูลถาม2คาถาพระบรมศาสดาตรัสตอบ2คาถามีใจความสำคัญดังนี้ภัตรวุฒมานพทูลถามว่าข้าพระองค์ขอทูลอาราธนาพระองค์ผู้ทรงละห่วงน้ำคืออะไรตัดตัณหาได้ไม่มีตัณหาเหตุให้หวั่นไหวทรงละความเพลินได้ข้ามห่วงกิเลสได้หลุดพ้นแล้วละการกำหนดมีพระปัญญาดีชนทั้งหลายครั้นได้ฟังพระดำรัสของพระองค์ผู้นาคะแล้วจึงจักกลับจากที่นี้ท่านสารีบุตรท่านก็ได้ทรงได้อธิบายมีใจความว่าคำว่าผู้ละห่วงน้ำคืออะไรก็คือตัดตัณหาได้ไม่มีตัณหาเหตุให้หวั่นไหว
อธิบายว่าพระผู้มีพระภาคทรงละความพอใจ ความกำหนัดความเพลินความทะยานอยากอุบายและความยึดมั่นอันเป็นเหตุที่เข้าไปตั้งมั่นนอนเนื่องในรูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุได้เด็ดขาดแล้วตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ตัดตัณหาได้เด็ดขาดไม่มีตัณหาเหตุให้หวั่นไหวคือพระองค์ไม่ทรงหวั่นไหวเพราะโลกธรรมทั้งแปดทรงละความเพลินได้ข้ามห่วงกิเลสได้มีจิตหลุดพ้นจากราคะโทสะโมหะนานับประการอกุศลาภิสังขารทุกอย่างทรงละการกำหนดสองอย่างคือการกำหนดด้วยอำนาจของตัณหาและการกำหนดด้วยอำนาจของทิฏฐิได้แล้วพระองค์มีพระปัญญาดีคือมีพระปัญญาเครื่องทำลายกิเลสพระองค์ทรงได้นามว่านาคะเพราะไม่ทรงทำความชั่วไม่ทรงถึงอคติไม่ทรงกลับมาหากิเลสที่ละได้แล้วทรงได้นามว่าวีระเพราะพระองค์มีพระวิริยะทรงองค์อาจทรงให้ผู้อื่นภาคเพียรทรงสามารถทรงหมดความขนพองสยองเกล้าก็คือความหวาดหวั่นทั้งหลายพระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่านรชนควรทำลายตัณหาเครื่องยึดมั่นทั้งปวงทั้งชั้นสูงชั้นต่ำและชั้นกลางเพราะสัตว์ทั้งหลายเข้าไปยึดถือขันธ์ใดๆในโลกมารย่อมติดตามสัตว์เพราะสิ่งที่ยึดนั้นท่านสารีบุตรอธิบายมีใจความว่าคำว่าตัณหาเครื่องยึดมั่นทั้งปวงทั้งสูงทั้งต่ำและชั้นกลางอธิบายว่าอนาคตเรียกว่าชั้นสูงอดีตเรียกว่าชั้นต่ำปัจจุบันเรียกว่าชั้นกลางอกุศลธรรมเรียกว่าชั้นสูงกุศลธรรมเรียกว่าชั้นสูงอกุศลธรรมเรียกว่าชั้นต่ำอัปยากตาธรรมเรียกว่าชั้นกลางเทวโลกเรียกว่าชั้นสูงอบายโลกเรียกว่าชั้นต่ำมนุษย์โลกเรียกว่าชั้นกลางสุขเวทนาเรียกว่าชั้นสูงทุกขเวทนาเรียกว่าชั้นต่ำอทุกขมสุขเวทนาเรียกว่าชั้นกลางอรูปธาตุเรียกว่าชั้นสูงกามธาตุเรียกว่าชั้นต่ำรูปธาตุเรียกว่าชั้นกลางเบื้องสูงจากเท้าขึ้นไปเรียกว่าชั้นสูงเบื้องต่ำจากปลายผมลงมาเรียกว่าชั้นต่ำตรงกลางเรียกว่าชั้นกลางสัตว์ทั้งหลายยึดถือขันธ์ห้าในโลกมารจึงติดตามสัตว์เพราะสิ่งที่ยึดถือนั้นคำว่ามารในที่นี้หมายถึงขันธมารธาตุมารอายตนะมารคติมารอุปัตติมารปฏิสนธิมารภวมารสังสารมารวัตตมารย่อมติดตามสัตว์ไปด้วยอำนาจอภิสังขารคือกรรมคำว่าสัตว์หมายถึงชนนรชนมานพบุรุษบุคคลผู้มีชีวิตผู้เกิดสัตว์เกิดผู้เป็นไปตามกรรมมนุษย์ภิกษุผู้รู้แจ้งแทงตลอดสังขารทั้งปวงว่าภิกษุผู้รู้แจ้งแทงตลอดว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดาพิจารณาเห็นหมู่สัตว์ผู้คล้องอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอาทิรวมถึงวัฏฏะติดอยู่ในบ่วงมัจจุราชคือกิเลสขันธ์อภิสังขารฉะนั้นภิกษุผู้เป็นเสขะควรมีสติไม่เข้าไปยึดถือเครื่องกังวลคือขันธ์ห้าในโลกทั้งปวงพระบรมศาสดาทรงพยากรณ์ปัญหาจบลงพระตราวุธมานพได้บรรลุอรหัตผลเมื่อจบโสรสปัญหาพยากรณ์แล้วพระตราวุธมานพ
พร้อมด้วยมานพ15 ท่านทูลขออุปสมบทในพระธรรมวินัยพระองค์ทรงอนุญาตให้เป็นภิกษุด้วยวิธีภิกขุอุปสัมปทาท่านภัตตรวุฒิดำรงชนมายุสังขารอยู่โดยสมควรแก่การก็ดับขันธปรินิพพานเรื่องของภัตตรวุฒิมานพก็ภัตตราวุฒิมานพปัญหานิเทศก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ท่านใดฟังแล้วไม่เข้าใจฟังแล้วมีข้อสงสัยก็เชิญถามได้ก็ขอกราบนมัสการท่านอาจารย์สุชนด้วยครับที่เข้ามาร่วมฟังให้กำลังใจในการแบ่งปันธรรมะก็เวลาที่เหลือนะธรรมะใช้เวลาไม่มากเวลาที่เหลือทั้งสิ้นก็ให้ญาติธรรมได้โอกาสในการถามปัญหาหรือว่ามีข้อหรือประเด็นไหนที่จะตั้งขึ้นเพื่อเป็นการสนทนาธรรมในช่วงนี้ก็ขอเชิญก็ดีแล้วไม่เวลาถ้าขยายให้คุณพจน์ขยายเพราะว่ามาถึงวันนี้สิบสองท่านแล้วคุณพจน์ต้องจับหลักได้แล้วว่ามันคืออะไรเอายอมไม่เรียกว่าไม่พลาดมัวนะอริยสัจสี่นะเออทีนี้ในส่วนของทุกข์ในเรื่องนี้ที่ที่พัตราวุฒิมานพท่านถามเนี่ยในในส่วนของทุกข์คืออันใดส่วนของสมุทัยคืออันใดส่วนของนิโรธคืออันใดส่วนของมรรคคืออันใดเอาลองวิเคราะห์เจาะดูเอาใครในกลุ่มที่พอจะวิเคราะห์แทนได้เอาเชิญหนอถ้าไม่มีอาตมาก็เอวังนะไม่มีอะไรจะพูดนะท่านใดที่ท่านเอาจับใจความไม่ทันก็พออาตมาพูดก็จดโน้ตได้ถ้าสมมติว่าจะเอาใจความนะถ้าฟังแล้วไม่ต้องเอาอะไรเนี่ยมันจบเลยนะก็คือมันไม่มีอะไรคือมันไม่มีอะไรจริงๆแต่ว่าเราพยายามสร้างให้มันมีอะไรขึ้นมามันก็มันก็มีตามที่เราสร้างนั่นแหละทั้งสิ้นน่ะมันไม่มีเรามองให้ดีสิว่าก่อนที่จะมีอะไรมันก็ว่างอยู่ก่อนนั่นคือความเป็นจริงแต่ว่าพอมันมีเรื่องราวมีประเด็นนั้นประเด็นนี้นั่นคือมันเพิ่งเกิดขึ้นทั้งสิ้นอาการที่เกิดขึ้นน่ะก็เรียกว่าสังขารก่อนหน้าที่จะมีสังขารคืออะไรเกิดขึ้นมันเป็นวิสังขารก็คือสองเรื่องในขณะที่สังขารยังไม่เกิดวิสังขารก็ปรากฏชัดแต่พอสังขารเกิดคนก็ไหลไปในส่วนของสังขารมันก็เลยไม่เห็นวิสังขารตั้งที่วิสังขารก็อยู่ด้วยวิสังขารก็อยู่ด้วยนะในขณะที่สังขารทำงานน่ะวิสังขารก็อยู่ด้วยไม่ใช่ว่าวิสังขารมีต่อเมื่อสังขารดับไม่ใช่สังขารเกิด
วิสังขารก็อยู่สังขารดับวิสังขารก็เป็นอยู่เช่นนั้นไม่ได้หายไปไหนเลย เพราะนั้นมองให้เห็นว่าทั้งหมดเนี่ยถ้าเราจับประเด็นได้เนี่ยมันจะไม่ฟั่นเฟือมันจะไม่สับสนไม่ทำให้มันมีข้อสงสัยอะไรได้เลย เพราะว่าคือไม่เอาเรื่องสักอย่างเนี่ยเขาจะว่าอย่างไรก็ช่างแค่ฟังเฉยๆสมมตินะมันไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไรเลย แต่พอเราตั้งประเด็นว่าขอให้อาจารย์อธิบายขยายความอีกนิดหนึ่งเพราะมันสั้นเหลือเกินอันนี้มันเพิ่งผุดขึ้นถูกไหมคุณพจน์จับประเด็นได้ไหมคือประเด็นที่เราตั้งขึ้นมานั่นแหละก็คือถ้าเรียกว่าสภาพของทุกข์ก็คืออันนั้นนั่นคือสภาพของทุกข์สภาพของทุกข์คือปรากฏการณ์ที่เกิดมันไม่มีขึ้นมีแล้วอยู่ได้ไหมก็อยู่ไม่ได้หมดเหตุปัจจัยก็ดับไปแล้วเหตุปัจจัยคืออะไรเมื่อวานฟังแม่จีอูดแล้วแม่จีสุปกรแล้วคำว่าเหตุปัจจัยคืออะไรเอาตอบด้วยเนาะถ้าไม่ตอบอาตมาก็ไปไม่ถูกนะอะไรนะเอาช้าช้าเอาช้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 าเอาเออแม่ชีอุดบอกว่าให้เราคุ้นกับคำนี้อิทัปปัจจยตาอิทังแล้วก็ปัจจยะก็คือปัจจัยเมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นเรียกว่าอิทัปปัจจยตาอิทัปปัจจยตาก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะมีปัจจัยเรียกว่าอิทัปปัจจยตาเราพูดสั้นๆว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยเพราะนั้นนั่นแหละคืออิทัปปัจจยตามันไม่มีที่ว่าไม่มีอิทัปปัจจยตาไม่เข้ามาเกี่ยวเนื่องสรุปว่าเกี่ยวเนื่องทุกเรื่องแหละตั้งแต่เรื่องเล็กจนถึงเรื่องใหญ่ตั้งแต่เรื่องข้างนอกจนถึงเรื่องข้างในตั้งแต่เรื่องใกล้ถึงเรื่องไกลทั้งสิ้นก็คืออิทัปปัจจยตาอาตมาจะพาออกนอกเรื่องนะหันกลับมาเรื่องปัญหาที่เอ่อพัตราวุฒิท่านถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าข้าพระองค์ขอทูลอาราธนาพระองค์ผู้ทรงละห่วงน้ำคืออะไรตัดตัณหาได้ไม่มีตัณหาเหตุให้หวั่นไหวทรงละความเพลิดเพลินได้ข้ามห่วงกิเลสได้หลุดพ้นแล้วและการกำหนดมีพระบัญญาดีชนทั้งหลายครั้นได้ฟังพระดำรัสของพระองค์ผู้นาคะผู้เป็นวีระแล้วจึงจักกลับจากที่นี้ก็ก็ตรงเนี้ยคือคำถามทีนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสต่อว่านรชนเอ่อคุณทีแสงทองนะปิดไม้ด้วยไม้มันมีตัวข้างสาธุอืมนรชนควรทำลายตัณหาเครื่องยึดมั่นทั้งปวงทั้งชั้นสูงชั้นต่ำชั้นกลางเพราะสัตว์ทั้งหลายเข้าไปยึดถือขันธ์ใดในโลกมารย่อมติดตามสัตว์เพราะสิ่งที่ยึดนั้นนี้ก็คือข้อความนี้กับข้อความคำถามเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับอริยสัจสี่ทีนี้อาตมาอยากให้คืออันนี้อยากให้เราเข้าใจว่ามันเป็นอริยสัจสี่ได้อย่างไรเนื้อความแค่เนี้ยก็เนื้อความแค่นี้ในส่วนที่เรียกว่าเป็นผู้ละอะไรคำว่าละอะไรตรงเนี้ยอะไรในอะไรก็คืออะไรก็คือการเข้าไปอุปทานในอะไรในขันธ์ทั้งห้าก็คือ
ในรูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุเพราะนั้นคำว่าขันธ์ห้าคืออะไรเอาญาติธรรมลองตอบสิเอาคุณโนมขันธ์ห้าคือทุกข์ครับ ถูกต้องนี่เห็นไหมมันสภาพของทุกข์ก็คืออยู่ในขันธ์ห้าเห็นไหมมันซ่อนเงื่อนอยู่อย่างนี้ในสภาพของทุกข์ก็คือขันธ์ห้านั้นทีนี้ท่านละความอาลัยก็คือเหตุปัจจัยที่เข้าไปอุปทานในขันธ์ทั้งห้าก็คือละอะไรก็คือละสมุทัยเพราะนั้นมันเป็นเรื่องของสมุทัยที่เข้าไปอาลัยอาวรณ์อุปทานในขันธ์ทั้งห้าเข้าไปยึดติดจนทำให้มารได้ช่องมารติดตามได้มารย่ำยีได้เนี่ยก็เพราะเข้าไปยึดในขันธ์ทั้งห้าทีนี้การเข้าไปยึดขันธ์ทั้งห้าได้เพราะอาศัยความหลงหรือความไม่รู้แจ้งก็คืออวิชชาเพราะฉะนั้นอวิชชาตัณหาก็มีอุปทานการเข้าไปยึดติดทั้งสิ้นเนี่ยก็คือเป็นเหตุของทุกข์ขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์การเข้าไปยึดติดในขันธ์ทั้งห้านั้นเป็นเหตุของทุกข์เพราะนั้นผู้ที่ละความอาลัยตัดตัณหาได้ไม่มีตัณหาให้หวั่นไหวผู้นี้ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่ว่าถึงความนิโรธคือความดับเป็นอิสระได้ทีนี้ทรงละได้ด้วยอะไรก็ด้วยพระปัญญาทรงหลุดพ้นแล้วทรงละความเพลินทรงไม่มีตัณหาเหตุให้หวั่นไหวทรงละความเพลิดเพลินได้ทรงข้ามห่วงกิเลสได้หลุดพ้นแล้วและการกำหนดมีพระปัญญาดีตรงนี้ก็คือการละตัณหาได้ก็อาศัยการดำเนินของมรรคทีนี้ตรงนี้ก็เป็น4เรื่องทุกข์ก็คือสภาพของขันธ์ห้าที่เกิดมีเหตุก็คือเรียกว่าสมุทัยการเข้าไปละคือไม่มีตัณหาให้หวั่นไหวละความเพลิดเพลินข้ามห่วงกิเลสได้หลุดพ้นแล้วละการกำหนดเพราะมีปัญญาดีตรงนี้ก็เป็นการดำเนินมรรคแล้วก็สามารถละสมุทัยทำให้พระองค์เป็นผู้เรียกว่าเป็นผู้ประเสริฐนาคะก็คือเป็นผู้ประเสริฐแล้วก็เป็นผู้แก้วกล้าเป็นผู้ที่หมดความขนพองสยองกล้าวเพราะว่าเป็นอิสระไม่ก็ไปยึดเข้าไปคล้องในขันธ์ทั้งห้าทำให้เป็นผู้ไม่หวั่นไหวไม่สะทกสะท้านมีความมั่นคงมีความที่เรียกว่าอิสระเพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นสภาพของอะไรสภาพของนิโรธเพราะมีอะไรมีการดำเนินหรือว่าดำเนินตามมรรคซึ่งท่านก็ทรงตรัสย้ำว่านรชนควรทำลายตัณหาเครื่องยึดมั่นทั้งปวงก็คือนี้คือสมุทัยทั้งชั้นสูงชั้นต่ำชั้นกลางก็คือทั้งที่เข้าไปยึดในขันธ์ห้าที่เป็นอดีตขันธ์ห้าที่เป็นอนาคตแล้วก็ขันธ์ห้าที่เป็นปัจจุบันที่เข้าไปยึดเพราะนั้นในส่วนของการทำลายเครื่องยึดทั้งปวงก็คือทั้งอดีตทั้งอนาคตทั้งปัจจุบันเพราะสัตว์ทั้งหลายที่เข้าไปยึดถือในขันธ์ใดๆในโลกมารย่อมติดตามสัตว์เพราะสิ่งที่ยึดถือนั้นถ้าเข้าไปยึดถือมารก็ครอบงำมารก็ได้ช่องมารก็ได้โอกาสมารก็ย่ำยีเพราะนั้นความแก่ความเจ็บความตายก็ประดังเข้ามาก็คือจะเป็นมารส่วนไหนจะเป็นขันธมารก็คือมารก็คือในขันธ์ทั้งห้าธาตุมารธาตุมารก็คือมารก็คือความเป็นธาตุอายตนะมารก็คืออายตนะคติมารก็เป็นเครื่องไปอุปติมารก็คือการอุบัติปฏิสนธิมารก็เป็นการสืบต่อเป็นการบังเกิดภาวะมารก็คือภพสังสารมารก็คือสังสารวัฏฏมารก็คือวนไปย่อมติดตามสัตว์ไปด้วยอำนาจของอภิสังขารคือกรรมเพราะนั้นเมื่อมีการเข้าไปยึดเข้าไปถือเข้าไปอุปทานในขันธ์ทั้งห้าแล้วมารทั้งหลายก็ครอบงำย่ำยีได้ซึ่งเมื่อครอบงำย่ำยีได้สัตว์นี้ก็ตกอยู่ในอำนาจของมารเพราะนั้นเมื่อ
ไม่ต้องการตกอยู่ในอำนาจของมารก็ดำเนินก็คือทำลายตัณหาเครื่องยึดมั่นทั้งปวงทั้งอดีตอนาคตปัจจุบันภิกษุผู้รู้แจ้งตามความเป็นจริงว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงคำว่าสังขารตรงนี้ก็คือขันธ์ห้าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงก็คือมันเปลี่ยนแปลงมันทนอยู่ไม่ได้มันเกิดแล้วก็ดับมีแล้วก็หายไปสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปทำทั้งปวงเป็นอนัตตาหาใช่ตัวใช่ตนไม่สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหมดล้วนมีความแตกดับเป็นธรรมดาพิจารณาเห็นหมู่สัตว์ผู้คล้องอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณติดอยู่ในบ่วงมัจจุราชคือกิเลสขันธ์อภิสังขารฉะนั้นภิกษุผู้เป็นเสขะควรมีสติไม่เข้าไปยึดถือเครื่องกังวลคือขันธ์ห้าในโลกทั้งปวงก็ในโลกทั้งปวงก็คือในการเป็นไปของอารมณ์ทุกขณะเนี่ยก็คือโลกทั้งปวงก็คือขณะที่เกิดทางตาโลกก็เกิดขึ้นทางตาขณะที่ขณะเกิดทางหูโลกก็เกิดทางหูเพราะนั้นโลกทั้งปวงก็คือที่เกิดทางตาก็เป็นโลกเกิดทางหูก็เป็นโลกเกิดทางจมูกก็เป็นโลกเกิดทางลิ้นก็เป็นโลกเกิดทางจมูกก็เป็นโลกเกิดทางกายก็เป็นโลกเกิดทางใจก็เป็นโลกเพราะฉะนั้นโลกที่หมุนไปเพราะอำนาจของการเข้าไปเพลินเข้าไปยึดเข้าไปติดเข้าไปคล้องในอารมณ์ทั้งหลายที่เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจซึ่งอารมณ์ตรงนั้นก็เรียกว่าขันธ์ห้าก็ได้อารมณ์ก็ได้จะใช้คำไหนความหมายก็คืออันเดียวกันถ้าเข้าใจเนี่ยก็จะไม่สับสนเพราะนั้นเรื่องที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสสอนเนี่ยก็คือให้หันกลับมารู้อยู่ปัจจุบันเนี่ยถ้ากลับมารู้อยู่ปัจจุบันได้ก็สามารถละอุปาทานในขันธ์ทั้งห้าได้สามารถคือละสมุทัยที่จะให้เกิดความทุกข์ต่อไปเสียได้เพราะนั้นความทุกข์ที่ไม่มีสมุทัยเป็นหล่อเลี้ยงความทุกข์ก็อยู่ไม่ได้ความทุกข์ก็ดับเมื่อความทุกข์ดับก็เป็นนิโรธเพราะนั้นเมื่อจิตเห็นแจ้งในนิโรธจิตนั้นก็เป็นอริยจิตเป็นจิตที่พรั่งพร้อมเพื่อการหลุดพ้นเป็นอิสระเมื่อเป็นเช่นนี้บุคคลนั้นก็ถือได้ว่าไม่ติดไม่คล้องไม่อยู่ในบ่วงของมัจจุราชคือความตายหรือไม่อาจทำให้มารต่างๆได้ช่องเพราะนั้นจึงเป็นผู้ที่เรียกว่าอิสระเป็นอาเสขะก็คือเป็นผู้ไม่ต้องศึกษาอีกคำว่าอาเสขะก็เรียนรู้จนชำนาญแล้วว่ามันเป็นเช่นนี้จากกี่วันกี่เดือนก็เป็นเช่นนี้เรียนรู้กลไกของอารมณ์ที่เป็นจริงอยู่ณปัจจุบันเรียนรู้จนบางครั้งก็ล้มลุกคลุกคลานบางครั้งก็ถูกกิเลสเล่นงานจนสะบักสะบอมแต่ว่าจะยังไรเสียนะไม่ยอมเลิกลาไม่ยอมแพ้ให้ก็คือเรียนรู้มันหลอกจนกระทั่งว่าหลงไปก็รู้ครั้งต่อไปพอมันมีอะไรขึ้นอีกก็รู้ได้ทันมากขึ้นรู้ได้ทันมากขึ้นจนกิเลสหลอกไม่ได้หรือมารไม่อาจได้ช่องเพราะว่าเข้าใจเสร็จแล้วว่ามันเป็นเช่นนี้เมื่อเข้าใจเสร็จแล้วเรียกว่าสังขารหลอกไม่ได้แล้วอยู่ตรงไหนก็เป็นอิสระก็คือเมื่อไม่เข้าไปยึดไม่เข้าไปคล้องไม่เข้าไปติดการเข้าไปอุปทานทั้งหลายว่านั่นเป็นของเราเอตังมะมะเอโสหามัตสมิเราเป็นนั่นนะเมโสอัตตานั่นอัตตาของเราก็ไม่เกิดเมื่อไม่เกิดความเป็นตัวตนก็ไม่มีความเป็นตัวตนไม่มีความแก่ความเจ็บความตายก็ทำลายบุคคลนั้นไม่ได้บุคคลนั้นก็เป็นผู้อิสระคำว่าอิสระก็ไม่ใช่มีใครอิสระเพราะว่าดั้งเดิมแล้วไม่มีเราตั้งแต่ไหนแต่ไรสิ่งที่เกิดทั้งสิ้นเป็นกระบวนการของเหตุปัจจัยหมดเหตุปัจจัยเขาก็ดับเพราะนั้นผู้ที่ไม่เข้าใจตามความเป็นจริงเช่นนี้ชื่อว่ามีอวิชชาแต่เมื่อเข้าใจตามความเป็นจริงเช่นนี้อวิชชาทำงานไม่ได้เมื่ออวิชชาทำงานไม่ได้
แล้วจะเป็นอย่างไรเขาก็อยู่ในโลกอยู่กับความจริงอยู่กับสังขารอยู่กับความทุกข์ที่ไม่ให้โอกาสแก่ความทุกข์หรือกิเลสสามารถเล่นงานได้เพราะนั้นเป็นผู้สิ้นทุกข์สิ้นกิเลสเป็นผู้สิ้นกิเลสและทุกข์ทั้งหลายชื่อว่าเป็นผู้อิสระเรียกว่ามารก็ไม่อาจติดตามบุคคลนั้นไปมารก็ไม่อาจได้ช่องเพราะละความยึดติดถือมั่นในอุปทานทั้งหลายก็คือในสังขารทั้งหลายก็คือขันธ์ห้านั่นเองเพราะนั้นในส่วนทั้งหมดเนี้ยก็คือเป็นเรื่องสี่เรื่องก็คือทุกข์คือสภาพของขันธ์ห้าไม่มีขึ้นเพราะอะไรเพราะมีสาเหตุเรียกว่าเหตุปัจจัยเหตุปัจจัยก็เรียกว่าสมุทัยเพราะนั้นเมื่อเข้าใจตามความเป็นจริงว่านี้คือทุกข์มีสาเหตุก็คือสมุทัยเมื่อรู้ตามความเป็นจริงเช่นนี้สมุทัยก็เรียกว่าไปต่อไม่ได้มีแต่ยุติสมุทัยยุติความทุกข์ก็ดับสภาพที่ดับไปแห่งทุกข์ชื่อว่านิโรธการเห็นแจ้งตามความเป็นจริงเช่นนี้ด้วยองค์ของมรรคเพราะนั้นมีความตั้งพร้อมคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้คุณพจน์เข้าใจไหมหนอเพราะนั้นอยากเข้าใจอย่างปริยัติก็ต้องเอาปัญหาโสรสปัญหาขึ้นมาตั้งแล้วก็ตีออกมาตีให้ได้ให้ลงในสี่เรื่องเนี่ยทุกขสัตว์เอาเรื่องนี้ใส่ลงไปในทุกขสัตว์สมุทัยสัตว์เอาเรื่องนี้ใส่ลงไปในสมุทัยสัตว์นิโรธสัตว์ความเป็นอิสระพ้นจากทุกข์ก็เอาเรื่องนี้ใส่ลงไปการดำเนินการรู้ความจริงนั้นก็เป็นเรื่องของมรรคสัตว์ก็คือเราตีอย่างนี้ตีสี่เรื่องทั้งหมดของธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้เนี่ยก็คือลงในอริยสัจสี่ได้ถ้าว่าโดยถูกต้องก็คืออิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปปาโทก็คือนั้นตัวเต็มแต่ว่าตัวที่ทรงย่อเรียกว่าย่อให้เหลือสั้นเพื่อให้เวนยศาสตร์ได้เข้าใจก็คืออริยสัจสี่ทรงตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาทถ้าเรียกให้เต็มก็คืออิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทแต่ทรงถอดบทเรียนจากพระธรรมที่ทรงตรัสรู้นั้นเป็นสี่เรื่องก็คือทุกขสัจสมุทัยสัจนิโรธสัจมรรคสัจทั้งสี่เรื่องนี้ก็คือถอดมาจากปฏิจจสมุปบาททีนี้ก็ลงกันไม่ใช่ว่าคนละเรื่องลงกันพูดถึงปฏิจจสมุปบาทก็เป็นเรื่องของอริยสัจสี่พูดถึงอริยสัจสี่ก็เป็นเรื่องของปฏิจจสมุปบาทไม่ได้คนละเรื่องเดียวกันถ้าเข้าใจแล้วมันจะคลุมมันจะทำให้เรียกว่าเป็นผู้แตกฉานเป็นผู้แตกฉานสามารถเข้าใจได้โดยไม่ฟั่นเฟือเรียกว่าเป็นผู้รู้แจ้งอะไรอริยสัจสี่รู้แจ้งอะไรพระไตรลักษณ์รู้แจ้งพระไตรลักษณ์ก็ได้รู้แจ้งอริยสัจสี่ก็ได้แล้วก็แทงตลอดสัจจะคือความจริงก็คืออริยสัจสี่รู้แจ้งแทงตลอดเพราะนั้นแทงตลอดก็คือมันจะเป็นอย่างไรก็แทงได้หมดแทงลงในอริยสัจสี่ได้หมดรู้แจ้งแทงตลอดเพราะนั้นมันจะทำให้บุคคลนั้นฟั่นเฟือออกนอกทางไม่ได้เพราะว่าจับประเด็นจับหลักได้แล้วเมื่อจับดักหลักได้แล้วมันก็จะไม่สับสนคือไม่มีความสงสัยสมมติอาจารย์ท่านนั้นพูดอย่างนั้นก็ไม่มีความสงสัยอาจารย์ท่านนี้ทำไมพูดอย่างนี้ก็ไม่มีความสงสัยเพราะอะไรจะพูดท่านพูดเรื่องไหนขึ้นมาไม่พ้นจากอริยสัจสี่
แล้วแต่ว่าท่านจะพูดในส่วนประเด็นไหนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจก็จะไม่มีความขัดแย้งหรือมีความสงสัยในธรรมเลยว่าทำไมอาจารย์ท่านนี้พูดอย่างเนี้ยท่านโน้นทำไมพูดอย่างโน้นเนี่ยมันจะไม่สับสนทำไมพระพุทธเจ้าตรัสอย่างเนี้ยทำไมเวลาสาวกเอามาตรัสเอามาสอนทำไมเป็นอย่างเนี้ยก็คือทั้งสิ้นน่ะถ้าเราตีแตกในอริยสัจสี่แล้ว มันจะทำให้เราสับสนไม่ได้ก็อย่างคุณหนุ่มพูดเมื่อกี้คือพอถามเรื่องทุกข์คุณหนุ่มก็ชัดเจนเลยพูดขึ้นมาว่าฐานะเนี่ยเรียกว่าไม่สับสนเรียกว่าตอบได้ทันทีเพราะว่าเป็นการตีคือในใจมันทำงานอยู่ตลอดเนี่ยทำงานรู้ความจริงได้เนี่ยมันต้องประจักษ์แจ้งอยู่เรื่อยๆจึงจะเรียกว่าตีตีทำแตกหรือแทงตลอดได้เราอย่าไปสับสนอย่าไปให้ฟั่นเฟือในสมมุติเลยสมมุติทั้งสิ้นน่ะก็คือใช้เป็นการอธิบายแต่ว่าตัวแท้มันก็คืออริยสัจสี่ถ้าเข้าใจอริยสัจสี่แล้วมันก็จะไม่ฟั่นเฟือทีนี้โอ้ยมันยังหลายเรื่องยังมากเรื่องอยู่นะก็อย่าเอาเรื่องเลยไม่เอาเรื่องสักอย่างหนึ่งนั่นแหละเรียกว่าวางสรุปว่าที่สุดคืออะไรวางที่สุดก็คือวางเพราะว่ามันถืออะไรไม่ได้เลยจะถือในส่วนสังขารก็ไปจับไปถือสิไปยุ่งกับเขาสิมันก็เป็นทุกข์จะไปยึดในวิสังขารหรือก็ยึดไม่ได้ผลสุดท้ายต้องอะไรก็วางรู้แล้วก็วางรู้แล้วก็ละนั่นก็คือเป็นคำสมมติอีกถ้าให้สั้นก็คือรู้เฉยๆแค่รู้ก็ได้รู้เฉยๆก็ได้หรือสักแต่ว่ารู้ก็ได้นี่คือย่อให้ทั้งหมดแล้วนะง่ายง่ายไม่มีง่ายกว่านี้แล้วนะมีอะไรก็รู้อ๋อมันมันปรุงแต่งก็รู้ไม่ปรุงแต่งก็รู้เป็นสังขารกระดุกกระดิกก็รู้เป็นวิสังขารที่ไม่อะไรสักอย่างเนื้อบัญญัติอะไรลงไว้ไม่ได้สักอย่างเนื้อก็รู้เท่านั้นเองไม่ได้ทำอะไรอื่นไม่อาจที่จะทำอะไรอื่นไม่อาจที่จะเข้าไปยุ่งเข้าไปยึดเข้าไปแทรกแซงเข้าไปทำอะไรกับเขาได้เลยเข้าไปเจ้าของลองเข้าไปเป็นเจ้าของกันหน้าสิเห็นใครเห็นเราเห็นถ้าเราเห็นเนี่ยถามว่ามีใครอยากให้เห็นในสิ่งที่ไม่ดีบ้างได้ยินใครได้ยินเราและถ้าสมมติว่าเราได้ยินจริงๆมีใครอยากให้ได้ยินเสียงด่าบ้างเสียงนินทาบ้างเสียงถูกโจมตีบ้างก็มันไม่มีอยากฟังเสียงไพเราะอยากฟังเสียงดีๆทั้งนั้นเพราะนั้นถ้ามีเราก็จะมีการกากเกณฑ์ได้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนคือในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยความเป็นเราไม่มีก็คือความเป็นอัตตารูปังภิกขเวอนัตตาดูก่อนภิกษุทั้งหลายรูปนี้ไม่ใช่ตัวตนแล้วทรงอธิบายว่าถ้าว่ารูปนี้เป็นตัวตนแล้วไซรูปนี้ก็ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธทั้งยังหวังได้ว่าให้เป็นอย่างนี้นะอย่าเป็นอย่างนั้นเลยแต่รูปเขาไม่ได้เป็นอย่างที่หวังเพราะนั้นรูปจึงเป็นอนัตตาหาใช่เป็นอัตตาไม่เพราะว่าเข้าไปมุ่งหวังคาดหมายสั่งการไม่ได้ว่าให้เป็นอย่างนี้อย่าเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นรูปจึงเป็นอนัตตาเวทนาก็เป็นอนัตตาก็เหมือนกันสัญญาก็เป็นอนัตตาสังขารก็เป็นอนัตตาวิญญาณก็เป็นอนัตตาสรุปว่าขันธ์ห้าเป็นอนัตตาหาใช่ตัวตนไม่เป็นแค่ธรรมชาติเกิดจากเหตุปัจจัยก็คืออิทัปปัจจยตานั่นแหละเมื่อหมดเหตุปัจจัยเขาก็ดับของเขาเองเกิดเองดับเองเข้าใจไหมไม่ใช่ใครสร้างขึ้นไม่ใช่ว่าเราจะสร้างขึ้นเราสร้างไม่ได้ถ้าเราสร้างได้เนี่ยเราก็สร้างไปเสียทุกเรื่องแล้วก็สร้างอะไรสร้างนิพพานเลยถ้าสร้างได้หรือไม่ก็สร้างสุขอย่างเดียวไม่ต้องเอาทุกข์ถ้าเราบันดาลได้สร้างได้
ใครจะบันดาลให้มีทุกข์บ้างอาตมาถามใครจะบันดาลให้มีโรคภัยไข้เจ็บบ้างเพราะมันไม่ใช่เป็นเรื่องของเราที่ที่สร้างขึ้นมา แต่เป็นเรื่องของกระบวนการกฎแห่งกรรมกฎแห่งธรรมชาติกฎแห่งอิทัปปัจจยตานั่นเองจึงบังคับไม่ได้สักเรื่องหนึ่งเมื่อบังคับไม่ได้ก็ยอมรับว่าเป็นเช่นนี้การยอมรับนั่นแหละก็คือยอมรับโดยไม่มีข้อขัดแย้งในภายในเรียกว่ายอมรับโดยดุษฎีโดยดุษฎีก็คือยอมรับไม่มีเงื่อนไขไอ้นี่ยอมรับแต่ว่ามีเงื่อนไขว่าถ้าเป็นอย่างนั้นน่าจะดีนะหรือว่าทำไมไม่เป็นอย่างโน้นเล่าทำไมเป็นอย่างนี้เอาคือถ้ายอมรับแล้วก็คือยอมรับเลยวางเลยก็คือไม่ยุ่งแม้แต่ว่าพยายามจะทำอะไรอยู่พยายามที่จะปฏิบัติอยู่ก็ไม่มีพยายามที่จะเอาอะไรก็ไม่มีเพราะว่าผลท้ายมันไม่มีอะไรยึดได้สักอย่างเลยก็คือสังขารก็ยึดไม่ได้วิสังขารก็ยึดไม่ได้และจะทำอะไรก็ทำไม่ได้ผลท้ายทำไม่ได้ก็รู้เฉยๆสักแต่ว่ารู้หรือว่าแค่รู้เพราะนั้นก็สรุปลงตรงนั้นน่ะก็คือวางนั่นแหละผลท้ายก็วางนั่นแหละแต่มาพูดไปพูดมาก็วนอยู่แต่อันนี้พอแล้วมั้งเอาอาจารย์คนสิงห์เข้ามาเอาอาจารย์คนสิงห์มีอะไรเพิ่มเติมก็ว่าไปได้สาธุครับผมเห็นจนยอมแล้วครับอาจารย์เหมือนที่อาจารย์บอกครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแต่อุปทานก็ทุกข์ไม่อุปทานก็ปล่อยให้ตามเหตุตามปัจจัยก็ไม่ทุกข์อะครับสาก็แค่เนี้ย ธุสาธุสาธุคือไม่มีใครเก่งกว่าธรรมที่พระเจ้าทรงตรัสรู้ไม่มีใครเก่งไม่มีใครบังอาจที่จะไปทำอะไรเขาได้ก็คือยกให้เขาเลยยกให้ว่าเขาเป็นใหญ่นะขันธ์ห้าเนี่ยเขาเป็นใหญ่ยอมรับว่าเขาเป็นใหญ่เขาเป็นอิสระของเขาเองเขามีอำนาจในตัวเองแล้วอย่าไปก้าวก่ายกับเขาพอแล้วแค่นั้นคือจะเอาอะไรมันเอาไม่ได้ถ้าเอาได้เนี่ยเรานั่งสั่งการเอาที่บ้านสิไม่ต้องไปไหนนะต้องการอะไรก็สั่งการเอาที่บ้านฉันก็สั่งได้นะมีมีแอปที่ว่าส่งของเออแล้วสั่งความสุขมาได้ไหมเออสั่งความอิสระมาได้ไหมถ้าสั่งได้ทุกอย่างสั่งความไม่ทุกข์สิมันสั่งไม่ได้เพราะนั้นเมื่อสั่งไม่ได้ก็ยอมรับว่าเป็นเช่นนั้นนั่นแหละก็เรียกว่าเข้าใจธรรมจนถึงที่สุดแล้วก็ไม่ทำอะไรอื่นอีกเรียกว่าวางพูดถึงที่สุดก็คือวางแล้วใครวางก็ไม่มีใครวางอีกผลสุดท้ายมันพูดยังไงเนี่ยก็คือผลสุดท้ายพระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกข์มีอยู่แต่ผู้ทุกข์หามีไม่คืออันนี้ถ้าเข้าใจเนี่ยพอเลยนะการกระทำมีอยู่แต่ผู้กระทำไม่มีนิพพานมีอยู่แต่ผู้นิพพานไม่มีมรรคเครื่องดำเนินมีอยู่แต่ผู้ดำเนินไม่มีเนี่ยชัดเจนไหมตรงนี้ถ้าชัดเจนก็พอแล้วนะก็คือทุกข์มีอยู่แต่ไม่มีใครทุกข์ทุกข์ก็มีทุกข์มีอยู่ตลอดเลยเกิดทางตาก็ทุกข์ทางตานั่นแหละเกิดทางหูก็ทุกข์ทางหูเกิดทางไหนก็ทุกข์ทางนั้นนั่นคือทุกข์ทุกข์มีอยู่ห้ามไม่ให้ทุกข์ก็ไม่ได้เพราะว่ามีเหตุปัจจัยเขาก็เกิดหมดเหตุปัจจัยเขาก็ดับนั่นคือสภาพของทุกข์ทุกข์มีอยู่แต่ใครเป็นเจ้าของทุกข์หรือใครเป็นผู้ทุกข์ก็ไม่มีเพราะว่ามันไม่มีเราก็คือมันเป็นแค่กระบวนการเหตุปัจจัยแล้วก็มีผลตามมาเท่านั้นเองเพราะมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอีทังสติอีทังอิมัตสมิงอีทังพอลืมอีกแล้วอิมัตสมิงสติอีทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี
อิมัสสุปาทาอีทางอุปัจจติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสสมิงอาสติอีทางนะโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มีเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ย่อมไม่มีอิมัสสานิโรธาอีทางอุปันิรุจติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้จึงดับมีตัวเราไหมถ้าเห็นเช่นนี้มันเห็นเป็นกลางเป็นมัชฌิมาปฏิปทาไม่มีตัวตนเลยไม่เอียงไปทางซ้ายหรือขวาอยู่ตรงกลางเมื่อเป็นเช่นนี้ก็เห็นตามความเป็นจริงมิจฉาทิฏฐิเกิดไม่ได้ความหลงเกิดไม่ได้อวิชชาตมานไม่ได้เพราะนั้นมันจะมีใครเป็นทุกข์มันก็ไม่มีเกิดก็เกิดไปห้ามไม่ได้มีเหตุปัจจัยให้เกิดเขาก็เกิดหมดเหตุปัจจัยเขาก็ดับและจำเป็นต้องไปยุ่งอะไรถ้าเข้าใจเช่นนี้มันเป็นเรื่องง่ายๆสบายๆอยู่ทุกขณะทุกเวลาเลยไม่ใช่ต้องไปทำอะไรให้ยุ่งยากที่ทำให้ยุ่งยากก็คือเพราะอำนาจของความไม่รู้ความไม่รู้เนี่ยมีใครบ้างไม่รู้ตั้งแต่ปุถุชนจนถึงอนาคามีตั้งแต่ปุถุชนถึงอนาคามีเรียกว่าไม่รู้อะไรก็คือไม่รู้ตามความเป็นจริงคือมันยังมีอวิชชาทำงานได้อยู่ก็เรียกว่าไม่รู้ตามความเป็นจริงนั่นแหละหรือรู้ไม่รู้แจ้งตามความเป็นจริงก็คืออวิชชาไม่ต้องพูดถึงปุถุชนนะ อริยชนตั้งแต่โสดาบันจนถึงอนาคามีก็มีอวิชชาเพราะนั้นเมื่อมีอวิชชาทำงานได้อยู่ความเป็นไปของสังสารวัฏเป็นไปของความทุกข์เป็นไปของกิเลสก็ยังเป็นไปอยู่แต่ว่าจะมากจะน้อยก็ต่างกันแต่ผู้ที่เห็นแจ้งตามความเป็นจริงเสร็จแล้วก็คือวิชาเกิดอวิชชาทำงานไม่ได้เรียกว่าอะไรก็คือมันไม่อาจให้อวิชชาหรือความหลงหรือมิจฉาทิฏฐิบังเกิดขึ้นมีแต่สัมมาทิฏฐิมีแต่วิชามีแต่ความรู้พรั่งพร้อมที่ทำงานอยู่เพราะนั้นเมื่อเห็นตามจริงเช่นนี้ก็ไม่มีเราในการเป็นไปมีแค่สภาพของธรรมที่ว่าเพราะนั้นธรรมะแท้ๆล้วนๆเป็นไปอยู่แต่ไม่มีเราเลยเพราะนั้นจะเรียกว่าอะไรจะเรียกว่าเป็นผู้หลุดพ้นก็ได้จะเรียกว่าเป็นผู้อิสระก็ได้จะเรียกว่าเป็นผู้ถึงซึ่งเป้าหมายอันสูงสุดก็ได้จะเรียกว่าอะไรก็ได้ถ้าเรียกถ้าไม่เรียกก็คือไม่ต้องเรียกอะไรเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะเป็นอะไรผลท้ายก็เป็นเช่นนั้นก็น่าจะพอเพียงแล้วมั้งสาธุ